สวัสดีครับผมมาพบกับผมอาร์นะครับผมที่ฟาร์มฮีโร่ปอมกันอีกแล้วแต่วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงน้องปอมต้องมีสินค้ามีของมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับวันนี้เราจะไม่พูดถึงในส่วนของพาร์ทของการเตรียมข้อเตรียมผ้ารองถาดฉี่อะไรแล้วขวดน้ำชามอาหารอะไรแล้วนะครับผมแต่เราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ครับที่ดูแลในเรื่องความสวยความงามเส้นขนสุขภาพของเด็กๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงน้องแล้วอยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเลยเนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้างผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่จำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ควรจะมีจะบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการพัฒนาจากประสบการณ์ของฮีโร่ปอมเองนะครับผมที่เลี้ยงน้องหมามายาวนานซึ่งผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นเนี่ยก็ติดตลาดกันอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้อาจจะมาพูดเพิ่มเติมนะครับผมว่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างใช้ยังไงผลิตภัณฑ์ตัวไหนดูแลในส่วนไหนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันครับผม